อย่างแรกเลยคนละปืนตั้งหม้อก่อนขาหลังกุ้งไม่ทำอะไรนะระหว่างเราก็ปรุงน้ำไปเลยไม่เผ็ดมากเนาะแต่ข้าวคั่วจะใส่เยอะหน่อยน้ำตาใส่ลงไปรอให้เขาสุกที่เขาได้กินที่ร้านเลยใช่ไหมมีที่เรากินที่ร้านเลยไหม